เรือตรวจการใกล้ฝั่งนั่นน่ะมันไม่พอเพียงมันเล็กเกินไปก็อาจจะควรจะใหญ่กว่าหน่อยแต่ถ้าใหญ่เกินไปไม่พอเพียงถ้าลึกเกินไปก็ไม่พอเพียงที่เขาทำเรือที่เขาจะทำเรือดำน้ำดำลงไปแล้วลงไปปักเลนเลยไอ้นี่เขาโกรธเดี๋ยวเขาโกรธว่าเรือแล่นไปจะลงไปดำน้ำไม่พอใครมาเครื่องบินเห็นแจ๋วเลยต้องไปจมเลนถึงจะไม่เห็นแล่นไปปักเลนถ้าอยากไปที่ลึกก็ไปอยู่นอกเส้นก็รู้สึกว้าเหวกลายเป็นไอ้เรือดูแลใกล้ฝั่งนี่ดีกว่าแต่ลำที่เราสร้างก็ใช้ได้ดีแล้ว